ก็บอกว่าไม่ไหวเรียกดาวมาเรียกเจ้าของบ้านก่อนแล้วข้างหลังนั่นแหละครับหายบ้างครับมีอะไรเสียหายต้องลืออีกเวลาเขาขึ้นเงินคนนี่เป็นเวลาเป็นซางเขาเอาซางอะไรมีจิตอาสาอบตเพราะว่าเราตำรวจมาซอยให้เขาจับของแต่ว่าเวลาขึ้นเงินเอาซางตกเป็นซางอะไรนี่กันมาเป็นประตูใหญ่ไปก่อนเดี๋ยวผมจะประสานทางหลังคนซอยหมู่10 ดองกระเม็ดทหารสีมาหลังวันที่หมู่10แต่ว่าน้อมเราอะไรบ้านโพสยามน้อมเราคุณบาลเหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นบ้านตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่นะครับครับพ่อของผู้ใหญ่แหละวันนี้กับเป็นผู้ใหญ่อีกไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้เป็นเอื่อยเป็นน้องแล้วปฏิวตอนนี้โทรมาเมื่อกี้ว่าดูทำเทียบช่างเล็กสนิทคำนี้ก่อนไฟฟ้าป่ะครับโอเคอย่างเล็กเราอยู่พื้นที่มั้งกระยาไม่อยู่ดอกมีไฟรั่วไฟแล้วเนี่ยจะยุ่งชาวบ้านครับก็หลายหลังที่ไม่คุยกับพี่ได้ไหมที่การรับผิดชอบที่อะไรนะไม่โทรหาพี่อยู่ที่เลยก็ได้ไม่ได้เจอประสานเขาไม่รู้ใครเข้าเวรเอาพี่อยู่ที่เลยก็ได้ขอได้เดี๋ยวที่พูดแล้วแต่อันนั้นร้านพวกเนาะครับแล้วข้าวบริวีใครอยู่ได้หรือเนาะไม่มีครับที่ผ่านมาก็จะมีของที่ตำบลห้วยใต้30 หลังคาเรือนนะครับในพื้นที่ของห้วยใต้แล้วก็มากิษณานะครับบางส่วนเป็นพืชผักนะครับเป็นพืชพวกต้นยางพาราแล้วก็มานี่ครั้งที่3เนี่ยครับที่ดองกระเม็ดและโกโก้เพชรประมาณ50 หลังนะครับที่เสียหายชิ้นเชิงประมาณ7 หลังนะครับแต่ปลายเป็นอาคารครอบครัวสัตว์อะไรต่างๆประมาณสัก30 กว่าหลังแล้วก็เป็นต้นยางพาราแล้วก็สวนกล้วยนะครับจะเป็นพืชทางเศรษฐกิจนะครับเป็นเล็กถือว่าปีนี้ก็ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่ถือว่าอยู่ในที่สถานการณ์ควบคุมอยู่นะครับไม่แรงเหมือน